สถานการณ์ปีใหม่ไทยในสถานการณ์ที่จะต้องระวังตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิดวันนี้ต้องขอบคุณพี่เรินนะครับเครือข่ายเกษตรอินทรีย์นาทองอินทรีย์บ้านชาทองนะฮะที่ช่วยดูแลพื้นที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือให้สิ่งแวดล้อมมันปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการผลิตผักผลิตอาหารแม้แต่ดอกไม้ดาวเรืองไม่ใช่ดาวโรยจะให้รุ่งเรืองก็คือต้องปลอดสารพิษเราจะได้นำดอกไม้นี้นะครับถวายพระผู้มีพระภาคเจ้านำถวายองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชคือการถวายพระพุทธเจ้าถวายเพื่อบูชาหลักธรรมของพระพุทธองค์นะครับแล้วก็ถวายพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือสุปฏิปันโนกล่าวคือการนำถวายพระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นผลผลิตภาคการเกษตรในเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนี้ก่อนที่จะจำหน่ายนะครับเพื่อได้ค่าปุ๋ยทดแทนมาบ้างเนี่ยนะฮะสิ่งแรกคือการได้ถวายพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเรามีสวนมีนามีไร่เนี่ยนะครับต้องได้ถวายพระพุทธเจ้าเป็นปฐมจึงจะเป็นมงคลชีวิตนี้ไม่โมฆะเลยครับพี่เรือนครับปลื้มใจไหมครับปลื้มใจตั้งแต่ต้นเลยเน้นเรื่องอินทรีย์ตลอดครับทั้งในบ้านแล้วก็ที่สถานที่ปลูกดาวเรืองตรงนี้เราจะเน้นอินทรีย์แล้วเรามีกลุ่มทำปุ๋ยหมักเป็นกลุ่มทำเป็นไม่ได้ทำส่วนตัวครับแล้วก็อันนี้ยังไงเสียก็ต้องขอบคุณน้องแดงมากเลยที่อนุเคราะห์หรือให้ความสะดวกให้โอกาสภาคประชาชนเครือข่ายได้มีอาชีพเสริมแล้วก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้ตรงนี้ทำไม่ได้คนเดียวด้วยมี2 คนด้วยที่มาร่วมช่วยกันทำแปลงตรงนี้ครับเนี่ยฮะอินทรีย์แปลความว่าเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับไม่ได้ใช้ประโยชน์เฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะฮะในน้ำเนี่ยครับยังมีสัตว์กุ้งหอยปูปลาในอากาศยังมีนกยังมีแมลงยังมีผีเสื้อต่างๆนะครับอาศัยอยู่ด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์จึงเป็นเกษตรแบบเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีเชิงพุทธนะฮะคือการไม่ทำลายผู้อื่นการเมตตาต่อผู้อื่นการแบ่งปันต่อผู้อื่นนี่คือสาระสำคัญของดาวเรืองที่นี่เครือข่ายเกษตรอินทรีย์นาทองอินทรีย์อยู่บ้านชาทองตำบลร่มพิบูลอำเภอร่มพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ในเขตเทศบาลว่างๆมาเยี่ยมกันแล้ววันนี้ดาวเรืองก็จะประเทืองปัญญานำบูชาด้วยศรัทธาองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบูชาพระรัตนตรัยแห่งองค์พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชมรดกโลกด้วยกันครับ